ค่ะวันนี้เราก็จะมาชวนพี่ป้อมคุยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณกันต่อนะคะจากประสบการณ์ของพี่ป้อมในฐานะที่เป็นครูที่สอนทางด้านจิตวิญญาณมายาวนานค่ะพี่ป้อมพอจะแชร์ประสบการณ์ของการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณนี้ได้อย่างไรบ้างไหมคะมันมีขั้นตอนแล้วก็เส้นทางที่อย่างที่บอกเนาะน่าสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจไปตลอดการเดินทางแรกเริ่มเลยของผู้เริ่มต้นใหม่ๆจะงดงามมากๆเราจะรู้สึกดีวันดีคืน กับชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะคือส่วนใหญ่คนที่มักจะมาหาเรื่องราวทางจิตวิญญาณก็มักจะใช้ชีวิตมาระดับหนึ่งที่พบว่าไม่ค่อยโอเคเริ่มเห็นความไม่หวานชื่นของการมีชีวิตเนาะเราเลยเกิดความปรารถนาจะเปลี่ยนเส้นทางหรือพัฒนาตัวเองอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นทั่วไปอยู่แล้วเลยเนาะแต่คราวนี้มันก็ให้รางวัลอย่างงดงามสำหรับคนที่อย่างที่บอกว่าเหลียวมามองหันมาแลกับความจริงแท้แห่งตนเนาะเขาจะพบหันมาปุ๊บพอเริ่มหันมาเนี่ยมันเริ่มพบเลยนะจากการที่เราหลงลืมคำว่าความรักไปยาวนานเนาะหลงลืมคำว่าความสงบเนี่ยเราหลงลืมเนาะเราหานะแต่เราหลงลืมคือหมายถึงเรามักไม่ค่อยมีประสบการณ์กับมันแต่ทันทีที่เราหันกลับมาใส่ใจกับเรื่องนี้มากขึ้นเรามองเห็นความรักจริงๆด้วยแล้วเราก็พบว่าวันเวลาแห่งความสงบก็มีอยู่จริงๆในชีวิตของฉันนะการเติบโตจะเร็วมากช่วงแรกแล้วคนอื่นจะเห็นเราเปลี่ยนเยอะด้วยเช่นสมมุติเคยกินเหล้ามาทั้งชีวิตเฮ้ยเลิกโอ้โหอะไรกันนี่ใช่ไหมเนี่ยตื่นตาตื่นใจตัวเองก็ปลื้มเนาะเพราะว่าเฮ้ยเปลี่ยนได้เคยเห่าหอนตลอดเวลาตอนนี้พูดภาษาคนเป็นละเนี่ยทุกคนแบบคอนเฟิร์มกับเราตอนนี้จะผ่านช่วงเวลานี้ไปสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวมันจะให้อารมณ์ว่าอีซี่ดีจังถ้ามาถูกทางนะมันจะมาแบบผิดทางแล้วก็ไม่เห็นไปไหนอีกแบบหนึ่งเนาะแต่พี่ป้อมหมายถึงถ้าคนมาในวิธีที่ถูกต้องจริงๆช่วงแรกจะเป็นช่วงเวลาแบบฮันนีมูนต้องเรียกว่าฮันนีมูนเลยเราจะหวานชื่นกับวิถีทางจิตวิญญาณอย่างมากๆซึ่งแปลว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับหยาบจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายแต่คราวนี้พอดำเนินการผ่านมา สักระยะหนึ่งก็ต้องยาวพอสมควรหรอกเนาะมันก็ไม่สั้นจู๋หรอกนะเราจะเริ่มพบกับคำว่า self respect ความเชื่อมั่นความรู้สึกภาคภูมิใจกับตนเองที่เปลี่ยนหรืออัปเกรดขึ้นมาแล้วตอนนี้แหละข้อสอบหรือด่านทั้งหลายเนาะจะเริ่มเข้ามาบางทีเราเรียกว่าหลุมพรางก็ได้นะของนักเดินทางหรือบางครั้งไปติดอยู่ในเขาวงกตเลยก็มีนะหรือบางทีอยู่ในลักษณะสายดูด ยิ่งพยายามแก้ยิ่งจมวังวนคือวนอยู่นั่นแหละแล้วก็มารู้ที่กลับมาที่เดิมไม่เห็นก้าวหน้าไปไหนเลยหลายปีแล้วนะพักหลังไม่ก้าวหน้าเลยนี่ก็มีนะแบบหรือแม้กระทั่งไปแบบว่าฉลุยแล้วก็นึกว่าเราสบายแต่ไม่หรอก เป็น subtle ego เป็นภาวะที่เรามองไม่เห็นขั้นตอนของการตกอยู่ภายใต้เงาของมายาหรือภาพลวงตาทั้งหมดนี้มันบอกไม่ได้หรอกนะว่าอะไรเกิดอะไรก่อนอะไรหลังเพราะบางคนก็ไม่เจอบางอันแล้วก็ไปเจออีกอันนึงแต่พูดได้เหมือนกันอันนึงเลยก็คือว่าจะไม่มีใครที่เดินบนเส้นทางนี้แล้วกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าฉันเดินไปบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีอยู่จริงพี่ป้อมกล้าจะพูดได้ด้วยซ้ำว่าใครคิดว่าการเดินทางเส้นนี้เหมือนกับการเดินบนถนนที่โรยกลีบกุหลาบเขายังไปอีกไกลเลยเขายังต้องเดินทางอีกไกลเลยมันอาจจะเป็นช่วงฮันนีมูนยังไม่จบเท่านั้นเองดังนั้นพอช่วงผ่านช่วงโปรโมชั่นหรือช่วงฮันนีมูนไปแล้วเราบอกได้เลยว่าเราจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าที่ช้าลงหรือเริ่มรู้สึกว่าการเติบโตมันไม่ไปถึงไหนมันไม่ไปถึงไหนหรือทำแล้วทำเล่าก็ไม่เห็นเปลี่ยนได้สักทีเราจะเจอประเด็นนี้เพราะว่ามันเริ่มเข้าไปสู่ความลึกของด้านที่มันมีความละเอียดอ่อนเมื่อก่อนเราแบบหงุดหงิดง่ายตอนนี้เราแทบจะไม่ตะโกนใส่ใครแล้วแต่ความตะโกนไม่มีก็จริงแต่มีความไม่ชอบการไม่ร่วมมือการอยากแยกออกไปทั้งหมดนี้อยู่ในเรื่องเดิมนะคือเรายังไม่ได้ไปถึงไหนหรอกนะแต่ว่าในระดับหยาบๆเราไม่ทำอะไรที่มันก้าวร้าวรุนแรงเราไม่ทำอะไรที่น่าเกลียดหรือจะกระทบกระทั่งใครแบบชัดๆไม่ทำแล้วแต่กระบวนการจะเริ่มกลับลึกเข้าไปข้างในคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการสำรวจตนมากพอหรือดีพอด้วยนะบางทีสำรวจแต่ไม่ดีสำรวจแบบตื้นๆก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นพอเราก้าวหน้าไปเรื่อยๆครับมันยิ่งก้าวไปมันจะยิ่งต้องกลับเข้าไปข้างในลึกขึ้นทุกทีแล้วลึกขึ้นทุกทีมันจะไปเจออะไรที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นกว่าเดิมคำว่าละเอียดอ่อนมากขึ้นกว่าเดิมนี้เกิดขึ้นใน2มิติเลยเนาะคือกิเลสที่มันละเอียดอ่อนจนยากจะเท่าทันกับความละเมียดละไมและความละเอียดอ่อนของการพัฒนาด้านในที่สวยงามมันจะมาทั้ง2เลยแต่คราวนี้บางทีมันก็บังกันและกันได้ด้วยเนาะบางทีไปอยู่ในความละเมียดละไมจนหลง
แล้วบางทีก็ถูกบล็อกด้วยไอ้อะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ไม่รู้เท่าทันก็เลยไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดกับอยู่ในอีโก้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยงั้นในช่วงหนึ่งเราจะได้พบแน่ๆเลยกับความง่ายจะค่อยๆละลายหายไป แล้วไอ้คำว่ายากจะเริ่มสะกดเป็น แล้วตอนนี้แหละที่บางทีเราบอกว่ามันจำเป็นต้องเข้าใจกระบวนการนี้อย่างดีด้วย เพราะว่าไม่มีทางที่คุณจะไม่เจอพี่ว่ามาเป็นห่วงคนที่ไม่เจอซะมากกว่าว่ายังคงเป็น beginner อยู่เลย เพราะว่าเขาไม่รู้ตัวเอง เขายังแสวงหาความเชื่อมั่น หาการพิสูจน์กับตัวเอง หรือหาการยืนยันให้ตัวเองมั่นใจว่าวิถีทางที่เขาเลือกเนี้ยดี เพราะว่ามันจะมีช่วงเริ่มต้นของใครบางคนที่แบบเริ่มไปได้ไม่เท่าไหร่ก็อยากจะเลิกไงคือมันไม่เวิร์กเลยทำไมมันวุ่นวายทำไมมันยากเย็นอันเดิมสบายกว่าเยอะแล้วก็จะชักเข้าชักออกแล้วสุดท้ายก็หันหลังจากไปเนาะอันนี้คือช่วงเริ่มต้นแต่พอเราผ่านช่วงเริ่มต้นถ้าเกิดเราเริ่มต้นได้ดีมันสวยงามมันเป็นช่วงฮันนีมูนหวานชื่นเนี่ยรับรองว่าถัดมาจากนั้นเนี่ยพอหมดโปรโมชั่นเนี่ยเราจะเจออีกสเต็ปหนึ่งก็คือเริ่มขั้นบันไดที่ชันขึ้นทางที่เริ่มมีขวากหนามหรือบางครั้งมีกำแพงขวางกั้นเลยทีเดียวอันนี้แหละน่าสนใจถ้าเราเข้าใจกระบวนการเราควรจะยินดีเนาะเพราะแบบแสดงว่าเราอัปเกรดมาแล้วเรากำลังเข้าไปสู่เลเวลที่แบบเหมือนเราผ่านเลเวล1แล้วอ่ะพอมาขึ้นมาอันที่2มันจะเหมือน1แบบง่ายๆที่ผ่านไม่ได้มันก็ต้องยากขึ้นดังนั้นเวลาเจอของยากอย่ารู้สึกแย่ ยากแปลว่าเจ๋งกำลังจะได้อัพเลเวลเหมือนว่าเป็นบททดสอบใหม่ ใช่ ที่ยากขึ้นเรื่อยๆใช่ยากกว่าเดิมไม่ใช่ผ่านได้ง่ายเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าจะต้องเจอสิ่งนี้ใช่อยากให้รู้สึกดีใจเวลาเจออย่ารู้สึกเฮ้ยอะไรกันไม่ดีใจเลยว่าเฮ้ยแสดงว่าเรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วเหมือนคุณครูเขาจะให้ข้อสอบที่ยากกว่าเดิมก็แปลว่าเธอไอ้ระบบเดิมเธอผ่านมาหมดแล้วมันไม่ต้องไปทำซ้ำแล้วเขาต้องให้ข้อสอบที่ยากกว่าเพื่อทำให้เธอแบบเก่งขึ้นกว่าเก่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอข้อสอบเราอย่าไปท้อไม่มีประโยชน์ที่จะท้อเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรแต่ควรจะแบบมีกำลังใจที่แบบเอาเลยว่ามาฉันจะลองดูแล้วเราก็เริ่มทำการฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกข้อสอบจริงๆทุกครั้งที่ผ่านได้เนาะแปลว่าเราแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนแล้วข้อสอบที่ยังผ่านไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับมาสำรวจตรวจสอบตัวเองให้มากกว่าเก่าว่ามันมีรูรั่วหรือความผิดพลาดอะไรในวิธีการที่เราใช้อยู่บางทีมันหาไม่เจอมันยังมองไม่เห็นแล้วเส้นทางหลังจากนี้มีความเติบโตเส้นทางหลังจากนี้พอเราเริ่มผ่านจุดยากๆนี้ได้เป็นแน่นอนเราจะเริ่มภาคภูมิใจ เราจะรู้สึกว่าโอ้เรานี่ก็ระดับครูแล้วนะมีคนยกมือสวัสดีแล้วนะ มีคนขอคำแนะนำนะพาเธอตื่นได้ด้วยนะความสำเร็จจะค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาสู่เราและพร้อมกับความสำเร็จเงาอันละเอียดอ่อนของอีโก้จะเริ่มครอบคลุมตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องระวังมากแล้วก็มีหลายคนแม้กระทั่งมาถึงตรงนี้แล้วเหมือนกระไดงูเลยเกมบันไดงู โดนงูกัดแล้วต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่หรือออกนอกกระดานไปเลยก็มีนะคะเพราะว่าเวลามาถึงระดับสูงแล้วมันเสียหน้าเยอะเนาะคือล้มกับพื้นก็ถลอกอันนี้ขึ้นมาตึก10ชั้นแล้วตกลงไปเนี่ยโอ้กระดูกมันแตกละเอียดเลยเนาะยากมากเลยที่จะแบบหยัดยืนต่อแต่ถ้าเขาหยัดยืนต่อได้นี่คือประกาศนียบัตรเลยนะว่าเธอผ่านจริงๆแต่ไม่ง่ายนะครับมีจำนวนมากมายที่ตายในระดับค่อนข้างสูงแบบนี้แหละแล้วก็เซกูดบายล่ำลาเส้นทางนี้ไปดังนั้นจริงๆก็เป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงเลยที่มันพี่ว่ายังคงยืนยันว่าการเข้าใจกระบวนการเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรเพื่อนหรือครูบาอาจารย์จะมีส่วนสำคัญกับเรามากๆเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งไอ้คำว่าอีโก้เนี่ยแล้วแม้กระทั่งในมิติทางจิตวิญญาณโอ้ตอนนี้พลังเราเยอะการรักษาเราชั้นเยี่ยมเนาะวิธีพูดให้คนเชื่อโน้มน้าวจิตใจแค่มองตาก็เชื่อฉันแล้วมันจะมาหมดเลยแล้วมันมาในคำว่าความสำเร็จมาในความดูดีที่เรากำลังเติบโตแต่ในคำดูดีนี้แหละที่มีหลุมพรางแล้วเป็นหลุมที่ตกลงไปได้ลึก และยากจะผ่านด้วยเอาจริงๆแล้วเพราะว่าแม้กระทั่งเราอยู่ในหลุมพรางของอีโก้แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราช่วยใครไม่ได้นะเรายังคงเฝ้าแต่ให้คุณประโยชน์เรายังคงเฝ้าแต่แบ่งปันความรักความสุขให้กับผู้คนแม้ในภายใต้เงาของอีโก้ก็ทำได้อยู่นะและนี่แหละที่บอกว่ามันเลยยากเพราะว่าภาพเราไม่ได้ถูกทำลายให้พินาศไปว่าเราไม่มีใครนับถือเราอีกแล้วไม่มีใครฟังไม่เราจะเต็มไปด้วยลูกศิษย์ลูกหาเราจะเต็มไปด้วยผู้คนที่แบบว่าโอ้โหดีอกดีใจที่ได้พบปะเราสักครั้งหรือแม้กระทั่งเหลือบตามองไปเห็นเขาพวกเขาก็รู้สึกปลื้มแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยหลายต่อหลายคนก้าวพลาดตรงนี้แหละแต่คราวนี้อย่างที่บอกครับพอมาถึงระดับที่มันละเอียดมากๆแบบนี้บางทีการสำรวจตนจะยากขึ้นพี่ว่ามักจะแนะนำน้องๆเนาะว่าให้เริ่มใช้กระจกบานอื่นๆ
คือบางทีการสำรวจตัวมันเป็นเรื่องของเราเนาะที่ต้องกลับไปจริงแท้กับตัวเองแล้วตรวจสอบนั่นก็ทางหนึ่งเนาะแต่กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการสะท้อนภาพของตัวเราจากผู้คนหรือบางทีต้องถามเนาะแต่มันยากนะเวลาเรามาถึงจุดหนึ่งไม่มีใครกล้าบอกเราหรอก ใครจะไปกล้าบอกกูรู ใครจะไปกล้าตำหนิรุ่นพี่ไม่มันยากไอ้ตรงนี้แหละเราจะเหมือนแบบการเดินทางของเรามันจะเริ่มไม่มีใครมาเตือนเราได้จริงๆแต่พี่ป้อมยังคงแนะนำว่าวันหนึ่งที่คุณเป็นครูช่วยกลับไปหยิบป้ายของคำว่านักเรียนไว้คนอื่นเขาอาจจะมองเราเป็นครูเนาะแต่จิตสำนึกของครูจะต้องตระหนักเสมอว่าฉันคือนักเรียนพี่ป้อมสอนน้องๆที่กลายเป็นครูบ่อยมากว่าจิตสำนึกของครูคือการเป็นนักเรียนเมื่อไหร่ครูรับคำว่าครูอย่างภาคภูมิแล้วหลงลืมการเรียนรู้หรือการเป็นนักเรียนของตนเขากำลังเดินลงเหวแล้วเป็นอะไรที่อันตรายมากอีโก้ที่ละเอียดอ่อนจะมาคำยกย่องความสำเร็จชัยชนะคำสรรเสริญเยินยอทั้งหมดจะมามันละเอียดถึงแม้กระทั่งว่าฉันรู้ฉันเป็นแค่เครื่องมือฉันน่ะไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปทำนี่เป็นแค่ภาษาพูดนะถ้าเราไม่ได้สำรวจอย่างล้ำลึกลงไปภาษาอันงดงามที่เราพูดถึงการแสดงออกซึ่งความนอบน้อมถ่อมตนเนี้ยก็เป็นแค่ภาษาถ้าเราไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รักเรามากๆเนาะหรือครูที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่เขาไม่กลัวว่าเธอจะรักฉันไหมอะเนาะเราอาจไม่เคยเห็นมันเลยว่าเราเข้าไปอยู่ในเงาของอีโก้เต็มตัวแล้วเราพยองขนาดไหนเราตัดสินคนอื่นตลอดเวลาเราก็จะเริ่มมาถึงวันที่จริงๆแล้วเราลายล้อมทุกผู้คนแต่เราโดดเดี่ยวอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะใช้ตรวจสอบตัวเองได้เหมือนกันว่าไปถึงจุดนั้นแล้วคือก็ไม่ได้ดูว่าฉันโดดเดี่ยวหรือเปล่านะ เพราะว่าในความเป็นจริงเราจะพบว่าเราถูกลายล้อมตลอดเวลาพี่ป้อมว่าในถึงที่สุดเราอาจจำเป็นจะต้องไม่ใช่แค่ตรวจสอบตัวเองต้องอาศัยกระจกบานอื่นๆจะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ของเราเองหรือแม้กับใครบางคนที่เข้ามากวนประสาทเราคำว่ากวนประสาทเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราระบุได้ว่าเราถูกกวนประสาทมันก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าสเตจเราเป็นยังไงแต่บางครั้งเราละเมียดละไมมากจนแบบเหมือนเราดีดนิ้วหลุดได้แต่ไม่ได้หลุดภาษาที่สื่อสารให้คนอื่นเห็นดูเหมือนเราอยู่เหนือชั้นภาษาที่เราบอกตัวเองก็เหมือนเราข้ามผ่านแต่ไม่อันนี้คือความยากอย่างนี้เป็นในระดับคนที่เป็นคุณครูอะค่ะทีนี้เราจะสังเกตคุณครูได้อย่างไรคะว่าคนนี้คือคนที่คือจริงๆมาแล้วได้จริงๆเราไม่มีสิทธิ์ไปสังเกตคุณครูเนาะ ไม่ใช่งานของเราเราไม่สังเกตคุณครูไม่แต่จริงๆอันนี้ก็เป็นคำตอบได้นะคะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปสังเกตคุณครูถ้าเกิดคุณครูไม่ดีเราต้องสังเกตตัวแล้วใช่ไหมแต่ว่าในฐานะคนนั้นที่เป็นครูเขาต้องสำรวจตัวเองสำรวจตัวเองจากไหนจากนักเรียนของเขานั่นแหละนักเรียนไม่ค่อยมีหรอกที่จะอาจหารแบบนั้นก็เหมือนจะทำให้อายุสั้นนักเรียนที่กล้าแบบนั้นน่ะแต่คนพวกนั้นแหละสำคัญถ้าพี่ป้อมเป็นครูนักเรียนแบบนั้นแหละที่พี่ป้อมจะให้ความรักพิเศษแล้วก็ฟังเขาจริงๆเพราะมันหาไม่ง่ายหรอกนักเรียนที่จะกล้าตำหนิเราหรือกล้าสั่งสอนเรายิ่งยากใหญ่เลยเนาะเขาต้องฝ่าด่านที่จะถูกเพื่อนลุมอยู่แล้วหรือถ้าเขาติดอยู่ในอีโก้จริงๆเนาะนั่นก็เป็นงานเข้าของเขาเหมือนกันเนาะที่กล้าวิพากษ์ครูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่สำหรับครูแล้วต้องให้ความสำคัญกับนักเรียนแบบนั้นเพราะนั่นคือกระจกที่แบบหายากมากเป็นของหายาก และมักไม่เกิดในสังคมโดยเฉพาะในเมืองไทยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่ใครที่เป็นลูกศิษย์จะไปวิพากษ์ครูของตนได้ใช่ไหมเพราะเรามีเรื่องของความเคารพกันให้เกียรติมันมีหลายมิติที่มันไม่เอื้อให้คุณครูปลอดภัยนั้นน่ะ ครูจะลำบากแต่ถ้ามีนักเรียนสักคนหรือสักกี่คนก็ตามที่เขาทำอย่างนั้นได้จงฟังจงตั้งตาเลยแล้วก็กลับมาดูตัวเองให้ดีว่าที่นักเรียนเขาพูดหรือที่ใครคนนั้นเขาบอกกับเราเขาสื่อสารอะไรกับเราอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆคือถ้ามันไม่พบอะไรที่ผิดปกติมันก็โอเคอยู่แล้วไงเราก็จะได้กลับไปดูแลนักเรียนคนนั้นอย่างดีด้วยความรักนะแต่ว่าถ้ามันมีล่ะ อันนั้นมันจะเป็นโอกาสทองของเราที่จะได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือซ่อมแซมบางอย่างที่เราได้มองข้ามมันมามองข้ามไปเมื่อกี้พี่ป้อมพูดถึงว่าคำว่าอีโก้ละเอียดที่ถาเคยได้ยินมาก็คือเขาก็ใช้คำว่าอัตราละเอียดนี้เหมือนกันแล้วเราจะสังเกตตัวเองได้ไงคะว่าเราสามารถผ่านอัตราละเอียดนี้ไปได้แล้วถ้าจะไปในระดับสูงจริงๆค่ะมันจะเป็นภาวะที่เราไม่มีตัวตนใช้คำนี้ได้เลยคือมันไม่มีฉันเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ทำแล้วแต่เนี้ยมันซับซ้อนตรงนี้แหละเพราะคำแบบนี้ถูกใช้ตั้งแต่เริ่มเดินทางแล้วเพราะเขาสอนเราไม่ได้ทำนะพลังงานโฟล์พาเราคอนเนคมันเริ่มมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเราถูกสอนแบบนี้อยู่แล้วแต่ในวิธีที่เราถูกสอนมาอย่างนี้ก็เถอะมันต้องลึกลงไปกว่านั้นจริงๆเนาะว่าเราแค่พูดหรือเราแค่เชื่อแต่เราไม่ได้เป็นนะเราเชื่อ
ที่คุณครูสั่งสอนเรามาแบบนี้ให้วางตนหวังนี้ให้คิดแบบนี้มันเป็นแค่ระดับความคิดเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นและดังนั้นเราก็เริ่มปนเปื้อนตัวตนของเราเข้าไป จริงๆแล้วบทพิสูจน์มันจะมาแน่ๆเลยเนาะคือความยิ่งใหญ่ของเราจะค่อยๆเสื่อมลงฝีมือที่เลอเลิศของเราจะเริ่มเพี้ยน แต่นั่นมันน่าเสียดายเนาะที่ต้องรอพังอย่างนั้นเลยเหรอแทนที่เราจะระมัดระวังได้ถ้าเราเข้าใจว่านี่เป็นกระบวนการนะที่คุณต้องระมัดระวังหรือเราต้องระมัดระวังแล้วสิ่งหนึ่งก็อย่างที่บอกการน้อมใจที่จะเป็นนักเรียนพี่ผมรู้สึกว่าแบบยิ่งคุณสูงมากแค่ไหนยิ่งต้องเตือนตนเองทุกวันว่าฉันเป็นนักเรียนฉันเป็นนักเรียนอีกครูให้คนอื่นเขาเรียกคือเราอาจจะต้องแทนตัวเองว่าครูก็จริงอยู่เนาะแต่อย่าได้เอาสิ่งนั้นที่เราพูดมากลายมาเป็นจิตสำนึกจริงๆของเราพี่ป้อมบอกกับตัวเองเสมอเลยว่าพี่ป้อมเป็นนักเรียนแล้วเบื้องหน้านักเรียนพี่ป้อมจะมองว่าพวกเขาเนี่ยแหละคือครูของฉันเพราะว่าพวกเขาจะเป็นบทพิสูจน์ว่าการสอนของฉันมันจริงแท้หรือเปล่ามันยกระดับหรือมันทำให้พวกเขาแบบตื่นขึ้นมาได้จริงๆไหมถ้านักเรียนของเราไม่ตื่นมันก็เป็นที่ปัญหาของครูนั่นแหละอันนี้ค่ะที่พี่ป้อมใช้กับตัวเองก็คือไอ้สำนึกของการเป็นนักเรียนกับความหมายอีกอันนึงที่ขอให้มันจริงแท้ก็คือเราเป็นเครื่องมือ instrument แต่ขอให้เป็นเครื่องมือจริงๆนะไม่ใช่แค่พูด อันนี้คือสิ่งที่จะช่วยเราได้มากแล้วหลังจากผ่านอัตราละเอียดนี้ไปได้แล้วไม่มีตัวตนแล้วสเต็ปต่อไปนี่คือเป็นยังไงคะดวงวิญญาณทายาทกองทัพที่เกรียงไกร ดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่จะมาหาเราและปรากฏตัวขึ้นพวกเขาจะรับงานพวกเขาจะแข็งแกร่งหรืออาจจะดีกว่าเราเลยด้วยซ้ำแต่เราจะเป็นสุขมากกับการเติบโตของดวงวิญญาณทายาทหรือใครที่จะมาแล้วดีกว่าเราเสียอีกแล้วทำหน้าที่แบบที่เราทำเนี้ยแทนเราจะไปอีกเลเวลหนึ่งเราจะไม่ได้ทำอย่างนี้ไปตลอดนะ ถ้าเราต้องทำอย่างนี้ไปตลอดก็แปลว่าเรายังอยู่ในเส้นทางเดิมแต่จะมาถึงจุดหนึ่งที่ใครบางคนจะมาทำแทนเราอาจจะต้องแบ็กอัพให้เขาอยู่เนาะแต่มันไม่ใช่เราหรอกที่จะทำเรื่องเดิมไปตลอดนั่นคือการเลื่อนขั้นอันนี้คือในฐานะของครูหรือเปล่าคะใช่ค่ะบทบาทของเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยมันไม่ใช่ทำเรื่องเดิมอยู่ตลอดไปแล้วก็กลายเป็นตำนานจนตายไปคาเรื่องนั้นนะไม่มันจะมีพันธกิจหรือเรื่องราวในเลเวลที่ละเอียดกว่าสูงกว่าขึ้นไปเขาเหมือนกับเจ้าของบริษัทก็เริ่มจากพนักงานส่งของตอนต้นนะสุดท้ายก็ได้กลายเป็นเจ้าของเขาก็ไม่มาส่งของแล้วใช่ไหมมันจะไม่ใช่การเดินซ้ำอยู่กับที่มันจะมีอะไรที่มากขึ้นหรือว่าดีกว่าหรือในระดับที่ละเอียดอ่อนกว่าแล้วในตำแหน่งเดิมของเราก็จะมีคนมาก็คือพี่ผมใช้คำว่าดวงวิญญาณทายาทในความหมายนี้ไม่ได้เข้ามาเป็นลูกหลานเราจริงๆหรอกเนาะแต่เราได้มีส่วนหรือทำให้เกิดการส่งต่อความงดงามทางจิตวิญญาณให้กับพวกเขาจะได้เจอตัวตนที่แท้จริงของเขาและเราก็จะก้าวลึกต่อไปอีกสำหรับการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราจนไปถึงบทบาทสุดท้ายจริงๆก่อนที่เราจะจากดินแดนนี้ไปก่อนที่เราจะกลับบ้านเราจะไม่เหลืออะไรค้างคาแล้วเราจะไม่ต้องกังวลหน้ากังวลหลังห่วงว่าเดี๋ยวไม่มีชั้นนักเรียนจะรอดไหมจะอยู่กันยังไงอันนี้ยังบอกได้ว่ายังไม่ถึงเวลาไปเนาะงานยังไม่เสร็จแต่เวลาถึงจริงๆมันจะเหมือนกับการสุกงอมของผลไม้มันจะปลิดตัวเองสุดขั้วและมีความยินดีที่จะตกลงไปก่อกำเนิดต้นไม้ใหม่การปลิดขั้วของผลไม้ที่สุกงอมคือการถือกำเนิดใหม่เนาะของเมล็ดพันธุ์ที่ได้เพาะไว้ลูกนั้นได้จากไปแล้ว แต่มันไม่ได้หายไปความเป็นจิตวิญญาณจะถูกส่งต่อแล้วหลายต่อหลายดวงวิญญาณก็จะได้รับผลพวงจากสิ่งนั้นแล้วงอกงามยังประโยชน์ให้กับมวลมนุษย์อยู่เป็นนิรันดร์ตอนนี้แหละกลับบ้าน กลับบ้านแบบไม่มีห่วงเลยลาก่อนหรือไม่มีคำว่าเซกู๊ดบายด้วยแบบอันตรธานไปอย่างงดงามให้พี่ป้อมพูดถึงคำว่าพันธกิจทางจิตวิญญาณนิดนึงค่ะตอนนี้เขาก็จะใช้คำว่า soul mission soul plan กันในความหมายของพี่ป้อมนี้คือพันธกิจอันนี้คืออะไรอะพันธกิจตรงนี้ถ้าจะมองในแง่ของชีวิตที่ถือกำเนิดมาหรือลงมาเกิดในโลกมนุษย์เนาะทุกคนก็มีบทบาทหน้าที่มันเหมือนถ้านี่คือเวทีละครโลกอะเราคือดาราเนาะ ดวงดาวที่แบบอวตารลงมาแล้วก็มาสวมใส่บทบาทเล่นในชุดของการเป็นมนุษย์ในร่างกายทุกคนมีบทมันเป็นเรื่องดีที่จะค้นพบบทที่แท้จริงของตัวเองมันก็คือกระบวนการที่เราหาตัวเองเนาะหาตัวตนเนาะเพราะฉะนั้นพันธกิจก็คือการได้เข้าใจจริงๆว่าทรัพยากรหรืออะไรที่จุติลงมาพร้อมกับเราเนี่ยมันคืออะไรเนาะแล้วเราสามารถตระหนักถึงสิ่งนั้นแล้วก็เอามันมาใช้ให้เกิดคุณประโยชน์สูงสุดกับตนเองและผู้อื่นได้นั่นคือการได้ค้นพบพันธกิจซึ่งมันหลากหลายมากในด้านจิตวิญญาณก็อย่างที่บอกค่ะมันคือคุณลักษณะทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในตัวเราแล้วมันก็สามารถเอาไอ้คุณสมบัตินี้มาใช้ผ่านบริบทที่เรามีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า
ศิลปินใครสักคนหนึ่งเกิดมาแบบ born to be เพื่อจะมาเป็นอาร์ติสแต่ quality อ่ะมันคือสิ่งที่เป็นอินเนอร์ข้างในของศิลปินคนนั้นนะเช่นละเอียดอ่อนละเมียดละไมมีสุนทรียะในอารมณ์เนาะมีคนเป็นความช่างสังเกตเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจังเนี่ยคือ quality เลยที่คนพวกเนี้ยจะมาจับผู้กันจะมาไล่กวีจะมาสีไวโอลินโอ้ยสกิลจะถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างง่ายดายเมื่อไอ้ innate quality เนี้ยมันถูกนำมาใช้การค้นพบตัวเองมันจึงไม่ใช่แค่ค้นพบว่าอ๋อฉันเป็นนักไวโอลินอ๋อฉันต้องเล่นกีตาร์หรือฉันจะเล่นเปียโนinnate quality หมายถึงเบื้องหลังทักษะที่เป็นสกิลทางกายมันมี quality ที่เป็นด้านในของจิตวิญญาณเช่นความละเอียดอ่อนความละเมียดละไมศิลปะอันถูกสำแดงออกก็จะเกิดภาวะที่มีอัตลักษณ์ของตนเนาะเช่นบังเกิดเป็นความงามแห่งความรักกระจายพลังแห่งความสงบหรือแบ่งปันปัญญาอันล้ำลึกเนี่ยนี่คือ innate หมดเลยเนาะที่มันสำแดงผ่านบทบาทดังนั้นสำหรับพี่ป้อมไม่ได้ไปโฟกัสบทบาทข้างนอกเท่ากับ innate quality คุณค่าทางจิตวิญญาณซึ่งอันเนี้ย abstract มากๆเลยเนาะเพราะมันนำมาทำแต่เมื่อเราพบตนเองเราจะรู้ว่าไอ้นามธรรมอันครอบครองเป็นอริยทรัพย์เลยนะด้านในเนี่ยมันจะสำแดงหรือ express ออกมาเป็นอะไรและอันนี้มันจะสร้างตัวตนแบบเป็นคนบนโลกใบนี้เนาะและในท้ายที่สุดเราก็ต้องวางบทบาทเหล่านี้นะเราก็กลับไปเป็น quality ของความรักแล้วก็กลับไปเป็นแสงแห่งปัญญาแล้วก็กลับไปเป็นห่วงเวลาแห่งสันติสุขให้กับผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายเราจะค่อยๆไล่รูปและนามลงไปเรื่อยๆและมันจะไม่หลงเหลืออะไรที่เป็นตัวเราพวกเขาจะเพียงแต่ได้รับมรดกทางจิตวิญญาณจดจำปัญญาอันเป็นนิรันดร์ได้หวนระลึกถึงความสงบที่เคยได้รับจากเธอหรือจำเธอในรูปของนางฟ้าแห่งความรักนั่นน่ะจะอยู่ในหัวใจผู้คนตอนนั้นแหละเราจะกลับแบบยังมีความสุขมาก ถ้าอยากจะแบบของแงะมาดูหน่อยเราก็จะแบบ สบายมาก น้องๆของฉันกำลังไล่ลำในมรดกทางจิตวิญญาณของพวกเขาไม่ใช่ของเรานะของพวกเขาเราไม่ได้ต้องให้มรดกทางจิตวิญญาณกับใครนะแต่เราทำให้พวกเขาตระหนักถึงทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ในตัวของเธอเองต่างหากอันนี้สวยงามมากๆอย่านึกว่าเราแบบเป็นคนประทานอะไรให้ใครเราเป็นเพียงผู้ที่จะทำให้เขาตระหนักถึงอะไรที่เขาครอบครองอยู่แล้วใช้มันอีกครั้งนี่เป็นความสุขที่ลึกล้ำมากของการเป็นผู้ประทานในความหมายขอบคุณมากค่ะพี่ป้อมอิ่มเต็มมากเลยค่ะ ลมเย็นโอเค